ฝนตกฝนตกดูต้นมะพร้าวเอียงไปตามลมมะพร้าวเอียงไปตามลมเลยลู่ลมฝนตกหนักมากเลยตกมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วโอ้ฝนตกลมไม่มีลมมีนิดดูน้ำตกตามหลังน่าจะพายุเข้านะครับฟังเสียงฝนต้นนี้ต้นที่อาการจะหนักสุดก็คือต้นลำไยนะครับไม่รู้จะรับน้ำหนักไหวไหมน้ำหนักก็จะร่วงสภาพฝนตกเดี๋ยวถ่ายสัก5 นาทีไม่รู้จะไลฟ์สดได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวสัก5 นาทีเราก็จะถ่ายช่วงฝนตกดูสายฝนที่ลมพัดเป็นละลอกคลื่นของสายฝนฝนตกก็เย็นอยู่น้ำเริ่มท่วมบ้านแล้วครับนี่น่าเมื่อกี้เห็นไอ้มดงามมันหนีฝนแล้วก็ทำไมมดหนีฝนจะตกนี่เองสัตว์มันก็รู้นะว่าฝนจะตกมันอยู่ไม่ได้มันก็หนีมีลมรู้สึกจะมีลมด้วยแต่ไม่มีฟ้าร้องมีแต่ฝนตกอ้าวฟ้าจะผ่าละฟ้าร้องแล้วกำลังฝนมาดูสภาพต้นมะพร้าวนะครับต้นมะพร้าวเสียงฝนกระทะตกกระทบสังกะสีตกกระทบกระเบื้องนะครับดูบรรยากาศก็เป็นแบบถ้าเทียบพายุมันก็เป็นพายุลูกเล็กๆแต่ก็ไม่หนักหนาสาหัสดูต้นมะพร้าวนี่บ่นใหญ่เลยโน้มไปก็โน้มมาวนซ้ายก็วนขวาไม่รู้ฟ้าจะผ่าลงต้นนี้หรือเปล่า
มีเสียงฟ้าผ่าอลูมิเนียมของผ่าที่อื่น